มองลงไปนะที่มีเธอข้างฉันยังอยู่ตรงนั้นแม้ว่าวันนี้จะดูเก่าแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องเก่าวางอยู่ตรงนั้นมันคือของขวัญที่เธอเคยให้ฉันเธอจะจำได้บ้างหรือเปล่าเคยนึกถึงบ้างหรือเปล่าการ์ดที่เธอเคยส่งมาอ่านแล้วก็ยังมีน้ำตาไม่ว่านานเท่าไรอันนี้เท่าไหร่อะคะ 5,000 บาทครับ 5,000เลยเหรอวันแค่นี้นะสกปรกอีกต่างหากคุณรู้ไหมครับใครเราเคยเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมด้วยนะครับไหลทวัชชัยยิงเลยครับลูกบอลลูกนี้เคยเป็นของคนคนหนึ่งมาก่อนนะครับยิ่งเราผูกพันกับบางอย่างมากแค่ไหนเมื่อเรารักษามันเอาไว้ไม่ได้สุดท้ายก็ยิ่งเจ็บปวดมึงอยากเก็บอะไรไว้มึงก็เก็บกูจะเอารถนั่นมันเป็นของมีค่าอย่างเดียวของแม่มึงจะเอาคนเดียวได้ไงวะเราไม่ได้ตั้งราคาจากคุณค่าของวัตถุแต่เราตั้งราคาจากคุณค่าของเรื่องราวต่างหากแล้วถ้ามันไม่มีค่าแล้วอะคนจะยังซื้ออยู่ปะเราสัญญานะมิวว่าเราจะไม่มีวันปล่อยมือจากมิวต่อให้มันจะยากเย็นสักแค่ไหนเราก็จะเอาชนะมันให้ได้นอกจากว่ามิวจะไม่ต้องการมันนะเราจะเป็นนักดนตรีอาชีพกันใช่ปะเราจะไปบิ๊กเมาน์เทนกันซัมเมอร์โซนิกกาสตันเบอร์รี่โคเชล่าเชี่ยตื่นเต้นเหรอกีตาร์ตัวนี้มันสำคัญสำหรับผมมากเดินทางมาด้วยกันก็นานไม่ว่าจะตอนที่ผมมีความสุขหรือว่าตอนที่ผมทุกข์ที่สุดฉันอยากซื้อของชิ้นหนึ่งไม่ว่าจะราคาแพงเท่าไหร่ ฉันก็จะซื้อตั้งแต่สมัยอยู่ชมรมแล้วคิงนะคิงหนาว่าทายเก่งกว่ากูไม่เห็นเคยได้เห็นรูปเลยทีเรื่องที่กูอยากให้จำน่ะอย่าลืมบอกมันดิกูลืมอะไรอ่ะขยะเนี่ยมันก็ยังมีเส้นทางของมันแต่ของที่ถูกลืมถูกทิ้งไว้ในตู้หรือในลิ้นชักหรือในกล่องก็ตามมันก็คงถูกทิ้งไว้อย่างนั้นคุณแด่คุณผู้ชายที่ชอบอยู่คนเดียวในวันเกิดและคุณผู้หญิงที่ถูกแฟนทิ้งเพราะประเทศนี้มันห่วยตอนนั้นฉันไม่คิดว่าจะมีอุปสรรคอะไรที่ทำให้ฉัน2 คนผ่านมันไปไม่ได้มันเป็นได้แค่อาชีพในฝันนะคิดที่เรารู้จักไม่ใช่คนอย่างนี้มึงคิดไปเองปะว่ามึงรู้จักกูมึงก็ขโมยเงินแม่เป็นแสนตอนมึงไปลงทุนเหี้ยอะไรไงบอมอ่ะถ้ามันไม่เฮงซวยนะชีวิตกูคงไม่หมดตัวหรอกนี่มึงกะจะโทษกูคนเดียวงั้นเหรอวะดิมึงกับกูเป็นเพื่อนกันมากี่ปีมึงโกรธกูเรื่องแค่นี้มันไม่เกินไปหน่อยหรอดังเวลาได้พาฉันย้อนไปวันนั้นแค่คิดถึงก็ยิ้มให้มันทั้งน้ำตาแม้เธอจะไม่อยู่แต่รักเรายังคงอยู่เสมอมาไม่เคยเสียดายทุกวันเวลาที่ได้พบกับเธอถ้าโรงเรียนเราไม่จำเป็นต้องมีช่างภาพกิจกรรมเนี่ยชมรมเราโดนยุบไปละมีกันอยู่2 คนเนี่ยก็คนส่วนใหญ่ชอบยืนกันหน้ากล้องอะแต่กูชอบยืนตรงนี้กูก็ชอบยืนตรงนี้เหมือนกันมองลงไปนะที่มีเธอข้างฉันยังอยู่ตรงนั้นแม้ว่าวันนี้จะดูเก่าแต่มันไม่ใช่แค่สวัสดีครับสวัสดีชาว GMMTV นะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการสัมภาษณ์สุดพิเศษนะครับวันนี้พิเศษจริงๆพิเศษมากๆแบบ
พิเศษโลโซเลยอ่ะ เฮ้ยเสก พิเศษโอเคขอโทษนะครับอ่ะแน่นอนวันนี้เราอยู่ในบรรยากาศนะครับของร้านขายของเก่านี่นะทุกอย่างที่เราเห็นตรงนี้เก่าหมดนะครับแม้แต่พิธีกรก็เก่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าคือจริงๆเนี่ยของเก่าเนี่ยในสายตาหลายๆคนเนี่ยครับอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่แบบไม่มีค่าแล้ว แต่สำหรับบางคนนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขานะครับและอะไรที่จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยมีค่าก็คือเรื่องของความทรงจำนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับกับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Good Old Days นะครับร้านซื้อขายความทรงจำวันนี้มากันเยอะมากสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ต้อนรับนะครับคริสพรีมพี่ไบรท์ต้าเหนิงจอร์จน้ำตาลพี่วินนะครับแล้วก็เตอ้ายด้วยนะครับคือซีรีส์เรื่องนี้มันพิเศษจริงพิเศษโลโซที่บอกไปตอนต้นนะครับเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์นะครับที่รวมนะครับนักแสดงไว้เยอะมากๆแล้วก็มันจะแบ่งออกเป็นหลายๆตอนนะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับนักแสดงนะฮะถึงเรื่องราวในแต่ละตอนด้วยนะครับรวมถึงฝากแฮชแท็กนิดนึงนะครับแฮชแท็กของเราคือ Good Old Day Series EP 1นะครับฝากไว้เลยตั้งแต่ตอนนี้ปั่นแท็กกันไปยาวๆนะครับจนซีรีส์เริ่มสตรีมนะครับเวลา 6 โมงเย็นนั่นเองนะครับเอาล่ะตอนนี้เรามาทักทายผู้ชมนะครับแล้วก็แนะนำหน่อยว่าเฮ้ยแต่ละคนมาจากตอนอะไรชื่อว่าอะไรบ้างนะครับผมเริ่มต้นที่ฝั่งไหนดีตอนแรกที่ออนคือจริงตอนแรกคือมีลีกับฟ้ายงนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มาก็เริ่มที่พี่เตเลย ตอนของเตกับอ้ายนะครับมีชื่อตอนว่า Memories of Happiness ครับย่าภาษาอังกฤษดีในเรื่องคุณชื่ออะไรในเรื่องชื่อแจ๊บครับผมเป็นแบบเป็นลูกชายร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็นหนุ่มบ้านๆนะครับแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดเป็นเพื่อนกับอ้ายตั้งแต่สมัยเด็กอะไรเงี้ยครับผมน้องอ้ายแหละครับในเรื่องรับบทเป็นเพียงค่ะเพียงก็พ่อแม่เปิดร้านรับถ่ายรูปแล้วก็ร้านฟิล์มแน่นอนแล้วของที่มันจะแทนความทรงจำก็คือฟิล์มด้วยในตอนนี้นะครับคู่ต่อไปเลยดีกว่านะครับเป็นฝั่งนู้นดีกว่าจอร์จน้ำตาลเพราะว่าจะออนต่อๆกันได้ค่ะค่ะตอนของพวกเรานะคะชื่อตอนว่า Road to Regret ค่ะก็เป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับรถคันหนึ่งซึ่งนั่นก็เป็นรถของแม่น้ำตาลรับบทเป็นไก่ค่ะซึ่งจะมีน้องชายคนหนึ่งก็คือเครับบทเป็นก๊อตครับส่วนจอร์จรับบทเป็นบอมครับก็เป็นแฟนเก่าของไก่ครับเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องที่ตัวละครบอมเนี่ยก็คือเป็นฟิตเนสเป็นเทรนเนอร์ที่เรียนแต่ว่าไม่ได้จบแล้วก็คบกันแต่ว่าเลิกกันแต่พอตัวน้ำตาลตัวไก่ได้รถมาเนี่ยเราก็เหมือนเขาโทรมาขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับไปช่วยกันแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบอย่างเช่นเรื่องแบบความสัมพันธ์ระหว่างตัวไก่กับบอมเองแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวอะไรเงี้ยครับผมนะฮะอันนี้ของในความทรงจำคือรถอันนี้ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับผมต่อพี่ไบรท์แล้วก็ต้าเหนิงด้วยเชิญครับตอนของพวกเราก็ชื่อว่า Our Soundtrack ครับผมรับบทเป็นโต้งครับรับบทเป็นกิฟต์ค่ะเป็นเรื่องราวของนักเรียนแล้วกันเป็นนักเรียน2คนที่มีความฝันร่วมกันว่าอยากจะเป็นนักดนตรีอยากจะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีความฝันร่วมกันตั้งแต่เด็กแต่ว่าวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นมันเลยทำให้เส้นทางของเรา2คนต้องแยกกันและที่เหลือก็ติดตามกันได้ครับไปรอดูนะครับซึ่งของในความทรงจำก็คือกีตาร์นั่นเองใช่นะครับโอเคต่อนะครับวินแพทนะครับวันนี้แพทไม่มาให้พี่เป็นแพทได้ไหมได้ค่ะ ครับของวินครับก็รับบทเป็นแมวครับแมวเนี่ยก็จะเป็นนักศึกษาคนหนึ่งครับที่มีเป้าหมายกับมิวก็คือพี่แพทครับก็จะเรียนจบแล้วจะแต่งงานกันแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันมีอุปสรรคมากมายเลยครับคือด้วยฐานะของแมวกับมิวเนี่ยที่ไม่เท่ากันเนี่ยครับก็เลยเกิดปัญหาทำให้ต้องติดตามครับว่าเราจะผ่านเกือบแล้วนะเกือบจบเรื่องแล้วเกือบจบเรื่องแล้วว่าจะไงนะครับแล้วแพทล่ะรับบทเป็นแพทครับมิวเนี่ยแหละคะแพทเป็นบทชื่ออะไรคะบทในเรื่องหนูเป็นยังไงชื่อมิวครับชื่อมิวครับก็เป็นนักศึกษาเหมือนกันนี่แหละครับที่เรียนกันมาตั้งแต่ตอนเรียนเล็กๆเลยแล้วก็พอจบมาเนี่ยแต่ว่าแมวเนี่ยไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่ก็เลยทำให้แมวเนี่ยต้องขยันทำงานมากโอเคนะครับซึ่งของแทนความทรงจำก็คือแหวนนั่นเองใช่นะครับโอเคมาถึงเจ้าของร้านกันบ้างยังไงครับผมยังไงจ๊ะไม่คิดเลยโอเคครับตอนของคิสกับพิมครับชื่อว่า Somewhere Only We Belong ครับผมก็จริงๆแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องเกมอย่างเงี้ยนี่แหละครับคือเป็นเจ้าของร้านที่ชอบเล่นเกมครับแล้วก็เขาเข้ามาในร้านโดยบังเอิญหลบฝนอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็อยากจะเล่นเกมให้ชนะเรา
ก็ยังไม่ชนะสักทีครับก็ต้องไปดูว่าเป็นยังไงครับ นะฮะซึ่งก็จะเป็นจอยเกม PlayStation 1 นะฮะใครเกิดทันหรือเปล่าเกิดทันกันไหม เฮ้ยผมไม่ทันนะอะไรอ่ะ ไม่ทันพิมพ์ใส่หัวเลย อันนี้ไม่ทันจริงอันนี้คือไม่ทันจริงไม่ทันจริง นะครับผมโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันบ้างอันนี้คอนเซปต์รวมขออนุญาตคุยกับเจ้าของร้านก่อนละกั ครับ พี่คริสครับคือในเรื่องนี้เนี่ยมันแน่นอนมันจะเป็นเกี่ยวกับความทรงจำดังนั้นมันต้องมีถ่ายทั้งฉากที่มันเป็นปัจจุบัน ครับ แล้วก็ฉากที่มันย้อนไปในอดีตด้วย ใช่ครับ ถูกไหมฮะพาร์ทในการถ่ายทำยากไหมคือเราหมายถึงว่าปัจจุบันมันก็เป็นเราอะแต่พอมันเป็นอดีตปุ๊บเนี่ยมันต้องทำให้เด็กลง ครับผมว่าไม่ได้ยากเรื่องถ่ายปัจจุบันกับอดีตอะไรเงี้ยครับแต่ผมว่ามันน่าจะยากเวลาที่เราต้องทำความเข้าใจกับความหนักแน่นของเรื่องอ่ะหมายถึงว่ามันไม่รู้ว่าเราต้องเล่นขนาดไหนอะไรเงี้ยครับคือผมจะมีปัญหาคาแรคเตอร์ตัวเองละมั้งว่าเราออกแอคชั่นเยอะเกินไปไหมอะไรเงี้ยความยากน่าจะเป็นการเบนกันระหว่างพุ่มกับเรามากกว่าใช่ครับ ในเป็นเรื่องของการแสดงมากกว่าใช่ครับใช่ครับหลักๆใช่ครับ ครับผมนะทีนี้เรื่องนี้ที่บอกมันพิเศษเพราะว่าโอ้โหนักแสดงแต่ละคู่ที่มันเจอกันก็ค่อนข้างที่จะแบบพิเศษมากๆแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆนะครับอยากจะรู้ในการร่วมงานกันของแต่ละคู่พูดถึงพาร์ทเนอร์กันหน่อยนะครับเริ่มต้นที่ฝั่งนี้เหมือนเดิมยังไงพาร์ทเนอร์คู่นี้เคยร่วมงานกันมาหรือยังไม่เคยเลยครับคือไม่เคยแสดงถึงจะแบบไม่เคยรู้จัก ไม่เคย ก่อนเลย เฮ้ย เพิ่งมาแนะนำตัวกันในเรื่องนี้รู้จักแต่ว่าคนอื่นเขาใส่สูทมาคุณใส่ยีนอยู่คนเดียว มีไงใส่มาคู่กันนัดกันมาโอเคอย่ามีปัญหา เฮ้ย โอเคขอโทษนะครับ ยังไงร่วมงานกับน้อง ร่วมงานครั้งแรกด้วยความที่อายุแตกต่างกันมากประมาณ9 ปีแล้วต้องเล่นเป็นเพื่อนกันก็จะมีความยากนิดนึงอ๋อ9 ปีเหมือนกันเลยนี่ใช่ครับผมเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย คือที่บอกว่าต่างกันคือน้องดูโตนะก็ทำไงให้เราโตเท่าน้องให้ได้คือความยากของมันน่าจะเป็นภาวะมากกว่ายากเลยคือคนไม่ได้แล้วน้องอ้ายเองล่ะร่วมงานกับพี่เตยากไหมไม่ยากค่ะดีพี่เตคือมันตลกไหมเวลาร่วมงานกับผมว่ามันยากนะในการแสดงคุณเตอ่ะทำไมอ่ะอ๋อโอเคไม่คือเห็นหน้าเตแล้วจะรู้สึกแบบอยากขำคุยแล้วอยากสนุกแบบอย่างเงี้ยงั้นคือมันดีตรงที่เรื่องเนี้ยตอนของอ้ายกับพี่เตค่อนข้างออกคอมเมดี้ซะเยอะด้วยก็เลยคิดว่าไปได้ดีนะชอบค่ะหรอมันจะโบ๊ะบ้าเลยคือเราสองคนตอนเวิร์กช็อปอะรู้สึกว่าเป็นคนที่คอมเมดี้ไม่ค่อยได้ทั้งคู่เพราะเป็นคนแบบสล็อตเป็นคนแบบเฉยๆแล้วคอมเมดี้ต้องใช้ความแบบคมแบบชุบชับอะไรเงี้ยก็เลยไปเวิร์กช็อปกันมาเนี่ยก็คิดว่าแล้วก็ความยากน่าจะอยู่ตรงที่ต้องทำยังไงให้ดูเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆแต่ว่าเพิ่งเคยร่วมงานกันครั้งแรกเลยไม่แล้วแบบเป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องมากๆแบบพี่น้องที่สุภาพต่อกันและกันมากแต่ว่าในเรื่องต้องกูมึงต้องอะไรก็เลยจะยากเลยนะแล้วมึงว่าไงพี่โอ้โหนี่นะมีเคิร์มด้วยเขาเคิร์มด้วยเป็นไงมีเคิร์มด้วยธรรมดาจริงนะครับผมโอเคนี่คือคู่นี้นะฮะต่ออันนี้คู่นี้โบบาได้แน่นอนวันนี้เขาเจ้าพ่อมุกอยู่แล้วยังสีเหลืองพอดีกว่ามุกเดียวพี่คนใช้ต่อไปยังไงร่วมงานกับแพทพูดถึงพาร์ทเนอร์หน่อยครับก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกของผมเหมือนกันครับแล้วก็คือตอนแรกเราก็มองภาพพี่แพทน่าจะเป็นแบบผู้หญิงแบบผู้หญิงจะจัดเลยครับแต่ว่าพอได้เจอตัวจริงๆก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนตลกเป็นคนแมนๆง่ายๆอะไรก็ได้ครับแล้วก็เรื่องของการแสดงคือพี่แพทนี่สุดยอดมากเขาจริงจังเขาซีเรียสเรื่องการแสดงมากซีเรียสมากแล้วทำออกมาได้ดีด้วยแล้วแบบเหมือนช่วยส่งให้เราแบบเล่นได้ดีมากขึ้นครับแล้วแพทรู้สึกไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับวินครับรู้สึกไงครับหยอกแต่ว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่เจอกับแพทนะครับต่อจอสกับน้ำตาลเองเคยร่วมงานกันมาก่อนไหมใช่เราเคยร่วมงานกันมาแล้วใน The Player ซึ่งแบบดุเดือดมากๆแต่ว่าเรื่องนี้เราเหมือนต้องมาแบบคือเรื่องนี้มันก็ไม่ค่อยได้รักกันอ่ะมันเป็นแฟนเก่าที่ทะเลาะกันแต่ว่าตัวไก่เองก็เป็นคนแบบปากแซบอ่ะมันเลยดูเหมือนว่าตอน Player เราก็เชื่อเฉือนกันมาแล้วในเรื่อง The Player เนี่ยครับเราเป็นเหมือนพี่น้องต่างพ่อแม่แต่ว่าเราก็จะมีเราคือไม่ชอบหน้ากันเราก็จะมีการด่าแต่ว่าจะเป็นคำพูดที่แบบเหมือนใช้คำพูดที่มันแบบเหยียดกัดกันมากกว่าแต่เหมือนตัวไก่กับบอมเนี่ยจะเป็นแนวที่แบบด่ามาด่ากลับบ่าแบบสู้กันสู้แวดเลยครับแบบเราก็ทะเลาะกันสนุกนะหมายถึงว่าอารมณ์ที่ขึ้นแบบไม่ว่าแล้วบางทีต้องขับรถอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็แบบสนุกครับสนุกมากอยากให้ดูเลยว่าจะเป็นยังไงอยากให้ดูเพราะว่าโลเคชั่นของหนูอ่ะ
ทรมานที่สุดแล้วพอหนูไปบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วทุกคนได้อยู่แต่ในเมือง อันนี้คือยังไงต้องการสื่อถึงอะไร ต้องการ ของโอทีของโอที แค่แล้วทำไมต้องไปบางน้ำเปรี้ยว แต่ว่าโลเคชั่นสวย โลเคชั่นสวย คือที่เห็นหน้าหงุดหงิดกันในเรื่องเนี่ยก็คือไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธไม่ได้ acting นะร้อนค่ะ ครับผมนะแต่เดี๋ยวรอดูแต่นี่เคยร่วมงานกันอยู่แล้วก็ง่ายหน่อย ใช่แล้วค่ะ นะครับพี่ไบร์ทกับต้าเหนิงล่ะเคยร่วมงานกันมาก่อนไหมหรือว่ามาเจอกันในเรื่องนี้ครั้งแรกเลย รู้สึกไงกับการร่วมงานกับไบโอชิรวิทย์บ้างครับ โอ้โหเจอกันครั้งแรกที่งานแถลงข่าวเลยปะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าโอเคคุยกันได้ แบบรู้สึกว่ารู้สึกว่าไม่เพราะว่าเราเจอกันครั้งแรกที่งานแถลงข่าวซีรีส์เลยแล้วก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ว่าพอลองเจอก็เฮ้ยคุยได้เพราะตอนแรกอะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนหน้าแบบหน้าเหวี่ยงแล้วก็อาจจะมนุษยสัมพันธ์แย่นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดูไปกันได้ใช่ หรอคือสายเดียวกัน เป็นคนดีเหมือนกัน ใช่ แต่หมายถึงว่าดูภายนอกอาจจะดูแบบหน้านิ่งๆเข้าหายากเหมือนกัน ใช่ พอมาเจอกันแล้วเป็นไงพอได้แสดงร่วมกัน ก็โอเคนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลย เข้าขามากๆแล้วก็ในเรื่องมันเหมือนเรามีเป้าหมายเดียวกันแต่แรกอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยเราคุยกันแต่แรกว่าเรื่องนี้เราแบบทำกันให้ดีแล้วกันเราไม่ได้มีโอกาสมาเจอกันบ่อยๆแล้วก็เนื้อเรื่องมันน่าสนใจเราก็อยากทำให้มันดี ซึ่งพอเป้าหมายมันตรงกันเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในการทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็เมาแซบมาก เมาส์แซ่บเมาส์ใครฮะ มีในนี้ไหม แค่มีคนเดินผ่าน ไม่เหมือนเรามีเรื่องคุยกันเยอะเราคุยกันภาษาเดียวกันมีอะไรคุยกันตลอดเวลาหลังเลิกงานหรือแบบจริงๆเราก็พยายามรู้สึกว่าในเรื่องเราเล่นเป็นคนที่สนิทกันมากเราสนิทกันตั้งแต่เด็กเราก็รู้สึกว่าเราต้องคุยกันเยอะๆก็แบบก็คุยกันทั้งวันคุยหา แล้วไปคุยเรื่องคนอื่น ใช่ ในตะวันโดนเมาส์บ้างไหม โดน ไม่อยู่ในวง เดี๋ยวต่อไปจะมีแหละ โอเคนะครับก็ต้องรอดูเคมีของคู่นี้นะครับต่อบ้างนะพี่เกรซกับพรีมนะครับร่วมงานกันเป็นไงน้องพรีมได้คุยกับเขาไหมลูกได้ไหม คุยกันเยอะมากค่ะ เหรอฮะ ใช่ คุยเรื่องอะไรจ๊ะ ผมอยากให้น้องพูดผมก็ชอบผม น้องเขาจะกลัวพี่อ่ะ เอารอพี่หันหลัง ไม่เขาสงสัยอะไรรู้ป่ะ ว่าอะไร เขาสงสัยว่าทำไมพี่ดูนอนเต็มแบบหน้าที่มันดูเต็มอ่ะตอนนี้ ฟิลเลอร์จ้ะ ฟิลเลอร์มันเหมือนตัวแล้ว ฟิลเลอร์จ้ะฟิลเลอร์คือไม่นานยังบวมๆแต่เดี๋ยวลงวันนี้ขอเวลาอีกไม่นานเดี๋ยวจะลงวันนี้เป็นไงคุยเรื่องอะไรกันจ๊ะ ก็คุยเรื่องการแสดงอะใช่ แล้วก็ผ่านไปได้ดีเนาะ แต่ผมเมาส์พิมพ์แล้วกัน เมาส์พิมพ์ คือน้องเป็นคนที่ตั้งใจสูงมาก อืม แล้วแบบว่าเวลาที่พี่วาเขาบีบน้องเนี่ยน้องจะพูดตามพี่วาทุกคำคือสมมติว่าพี่วาเดินมาบอกว่า ขอเพิ่มความน่ารักกว่านี้ น้องก็จะพูดว่าเพิ่มความน่ารักกว่านี้ความน่ารักกว่านี้ อันนี้ดูจริงจังไปนะพี่ว่าน้องเบากว่านี้ อันนี้จริงจังไปโอเคอันนี้จริงจังไปเดี๋ยวหนูจะลดคือน้องเขาพูดตามรีพีทปากพี่วาทุกคำเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็บอกมีความตั้งใจนะถึงทำแบบนั้นออกมาเลย เพราะอะไรคะ เอาพิมพ์กลัวลืมเฉยๆก็เลยแบบต้องแบบคิดไปด้วย เหมือนย้ำตัวเองว่าเฮ้ยพวกกับสั่งว่าอะไรแบบนี้ ใช่ มันจะไม่ทะลุออกเลย ไม่แล้วคุณเคยเล่นด้วยกันมาก่อนไหมก่อนเรื่องเนี้ย ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยใช่ไหมครับพี่ ใช่ค่ะ เรื่องนี้เรื่องแรก พอมาเจอเรื่องการแสดงอะเป็นไง ก็ดีสิ อะไรนะ ก็ดีค่ะเพาะ ดีครับ ดีจริงๆดีตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้วว่าเราเวิร์กช็อปด้วยกัน ครับผม คือต้องบอกอย่างนี้คล้ายๆกันตรงที่ห่างกัน9ปีเหมือนกัน 9 ปีเหมือนกัน 9 ปีเหมือนกันครับ จริง ใช่ เหรอ 9 ปีพอดีเป๊ะเลยครับ เออ ใช่ก็ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าน้องเขาก็ดูนิ่งๆนะจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่รู้ว่าเราจะคุยกับน้องเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราห่างไปเลย อ๋อถ้าน้องห่างผม9 ปีน่าจะห่างกับพี่14ครับ โอ้โหงั้นเราเลิกคุยเรื่องอายุกันดีกว่านะครับแล้วห่างกันไม่ได้มันกระทบหลายคน ใช่ครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับใช่ครับ ครับผมนะทีนี้แน่นอนว่าในเรื่องเนี่ยมันจะพูดถึงของในความทรงจำทีนี้ถ้าผมถามถึงของในความทรงจำในชีวิตจริงของพวกคุณแต่ละคนมากดีกว่านะครับว่ามีของชิ้นไหนที่อยู่ในความทรงจำแล้วมันเคยหายไปแล้วสมมติว่าคุณได้มีโอกาสเข้าไปในร้าน Good Old Days แบบเนี้ยคุณจะแบบอยากเจอมันอ่ะ ต้องเคยหายไปด้วยใช่ไหม ต้องเคยหายไปหรือถ้าไม่ หรือถ้าวันนี้มันหายไปเราจะไปตามหามันอะไรอย่างนี้ อะไร ใช่ไหม แบบนั้นของในความทรงจำสักอย่าง ต้องบอกว่าพีมีคือยังไงลูก พีมิลี่ เมื่อกี้กระซิบบอกว่าหนูก็มีค่ะ หนูก็มีโอเค จริงๆมันไม่มีอะไรมันแค่เป็นปากกาลัมมี่อันหนึ่งที่มันแบบสวิตช์หัวได้ว่าเป็นแบบปากกากับดินสอเพราะตอนนั้นพิมซื้อว่าช่วงนั้นแบบภาพยนตร์เรื่องนึงเกี่ยวกับข้อสอบต่างๆพิมได้แบบตามเทรนด์ช่วงนั้นพิมแบบพราวมากเพราะว่าพิมไปโรงเรียนด้วยปากกาแท่งหนึ่ง คือมันคือความแบบว่า
เจ๋งของเราคือปากกาด้านเนี้ยใช่ไหมมันเป็นปากกาที่เจ๋งมาก ใช่รู้สึกเราคูล แล้วมันหายไปเหรอครับ ใช่มันหายไปตอนเรียนการเกษตร ทำไมหนูไปขุดดินเหรอฮะ ไม่ทิงก็เขียนแล้วทิงก็ลืมแล้วก็ไปกินข้าวใช่ แล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่หาไม่เจอ ใช่หาไม่เจอเลยค่ะ แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงถึงว่าก็ยังคงอยากได้มันไหมหรือช่างมันแล้วปล่อยมันไปแล้ว ก็ลืมไปแล้ว อ๋อโอเคเพราะเขาให้การบ้านมา บอกว่าเป็นข้าวชิ้นหนึ่งคืออะไรอันนี้อ่ะ ไม่คิดมา โอเคอันนี้เป็นปากกาถ้าเป็นพี่คริสอะ ของผมคงเป็นอันนี้อะครับใช่ใส่ตลอดเลย ไม่เคยหาย ไม่เคยหายไม่มีของหายเพราะว่าไม่ค่อยให้ค่ากับสิ่งของมากเท่าไหร่ครับใช่ถ้าจะมีแค่กำไรเส้นนี้เส้นเดียวเลย ทำไมถึงมันแบบว่ามีความพิเศษยังไงถึง คือจริงๆคุณพ่อให้มาเป็นเครื่องรางครับแล้วบอกว่ามันมีความสำคัญมากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมันผ่านเวลามานานๆเราแค่รู้สึกไม่ได้เป็นเครื่องรางแล้วน่าจะเป็นของที่คุณพ่อให้แค่นั้นเลยแล้วรู้สึกว่าอยากเก็บไว้เพราะคุณพ่อไม่ได้ให้อะไรเยอะอะไรเงี้ยครับก็ให้แค่กำไรมาชิ้นเดียว ครับผมนะฮะต้าเหนิงล่ะต้าเหนิงมีของในความทรงจำไหมที่เคยหายไปหาไม่เจอหรืออะไรอย่างเงี้ย มีผ้ากอดค่ะ อะไรนะฮะ ผ้ากอด ผ้าเน่าอะไรเงี้ย พูดแยกเลยผ้ากอดโอเคใช่กอดไม่เน่าใช่ เนื้อผ้าสุดยอด ประชดมันประชด วันนี้ก็ได้เอาผ้ากอดนั้นมาแล้ว ไม่ใช่หายไปแล้ว โอเคแล้วยังไงฮะมันหาย คือหนูจะมีผ้ากอดสองผืนเป็นเซตด้วยกันแล้วผืนใหญ่มันหายไปอันนึงตั้งแต่เด็กแล้วรู้สึกว่าแบบติดใจกับมันมากยังคิดแบบตลอดเวลาเห็นผ้าอีกผืนนึงอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสอยากกลับไปเอามันมาแต่ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว ครับผมโอเคเป็นผ้ากอดนะครับ ค่ะ ของพี่ไบรท์ล่ะมีไหมของในความทรงจำที่อาจจะมีอยู่หรือหายไปแล้ว มีถ้าหายไปแล้วมีกล้องฟิล์มตัวแรกครับ กล้องฟิล์มตัวแรกเป็นฮาร์ดเฟรมโอลิมปัสเพนEE อะไรสักอย่างเนี่ยครับแต่เราตอนนั้นเราเอนจอยกับมันมากมันไปกับเราทุกที่เลยมันมีความทรงจำที่มันถูกสร้างจากกล้องตัวนั้นแบบเยอะมากแต่มันก็หายไปตอนเราย้ายคอนโดเลยแล้วเราหาไม่เจอเสียใจเหมือนกัน ใช่ไหมนั่นก็เป็นกล้องเป็นภาพถ่ายที่เราเคยถ่ายไว้แต่ว่าเราก็ล้างมาหมดแล้วภาพยังมีอยู่แต่ว่าตัวกล้องในสิ่งที่สร้างความทรงจำให้เรามันไม่อยู่นะครับโอเคนะครับพี่จอร์จมีไหมครับเป็นรองเท้ามวยครับคู่แรกไม่ใช่รองเท้าบาสดีกว่ารองเท้าบาสว่าเพราะว่าตอนนี้ใช่รองเท้าเป็นรองเท้าคู่หนึ่งตอนนั้นเราอยู่อายุประมาณ15-16แล้วมีนักกีฬานักบาสจากต่างประเทศเข้ามาแล้วเราเห็นเขาเล่นแล้วเก่งมากผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันครับแล้วก็เขาก็เอารองเท้าเนี้ยให้เราสีแบบสีแสดมากส้มนีออนเลยฮะใช่แล้วก็เราก็คิดว่าสักวันหนึ่งเราต้องเก่งแบบเขาให้ได้อะไรเงี้ยก็จะใส่เราก็ใส่คู่นั้นจนแบบมันเก่ามากใช่ครับถ้าเราตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนนะหายไปแล้วใช่ครับแต่ก็เป็นรองเท้าที่มันอยู่ในมีคุณค่าเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อมาเขาให้เรามาแล้วแบบเหมือนเราชื่นชมเขามากเราก็อยากเก่งเหมือนเขาอะไรเงี้ยไม่ได้บังเอิญไปวัดใช่ไหมเพราะพี่เคยไปวัดก็ได้มาคู่หนึ่งว่าผมไม่ใช่พี่ผมไปโบสถ์ครับตอนนั้นบังเอิญมากพี่คือไปเล่นบาสที่โบสถ์แบบคริสตจักรที่หนึ่งครับแล้วเขาก็เป็นนักบาสที่แบบเป็นคริสเหมือนกันเขาก็เอารองเท้าให้เราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะลืมอ่านไบเบิลนะมันเข้าโบสถ์เยอะๆนะอะไรเนี่ยครับครับผมโอเคนะครับอันนี้เป็นรองเท้าต่อไปน้ำตาลล่ะมีอะไรหายไหมไม่เคยคือจำไม่ได้แล้วว่าแบบมีอะไรหายบางที่มันสำคัญกับเราแต่ในปกติเวลาของหายเราจะคิดเสมอว่าแบบโอเคไม่เป็นไรให้ท่านอยู่ในความทรงจำแต่ว่ามันไม่ใช่ของสำคัญอะไรเงี้ยมันเลยไม่ได้อยู่ในความทรงจำแต่ถ้ามีของชิ้นไหนที่จะแบบไม่ทิ้งหรือถ้ามันหายไปจะเสียใจคงเป็นแบบว่าชุดเสื้อผ้าที่พี่ชายกับแม่ซื้อให้คือพี่ชายเคยไปเรียกว่าอะไรไปเตะบอลตอนเด็กๆที่แมนยูแล้วเขาก็เหมือนแบบซื้อเสื้อตอนนั้นมีแบบเวนรูนี่ยังอยู่เหมือนแล้วเขาก็ซื้อมาให้เราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความทรงจำเนี่ยแบบพี่ชายซื้อกลับมาให้เราอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่อยากให้มันหายไปแล้วก็ยังจะเก็บไว้แล้วก็จะไม่ทิ้งเสื้อบอลของแมนยูสมัยนั้นแมนยูก็ยังเก่งอยู่นะสมัยนี้ไม่สมัยนี้มันก็จะนิดนึงอะเนาะไม่ได้เลยเรื่องนี้แตะกันไม่ได้อย่านะคะโอ้โหขึ้นไวจังเลยอ่ะโอเคในเสื้อบอลนะครับพี่วินล่ะพี่วินมีของอะไรที่อยู่ในความทรงจำไหมครับของผมจะเป็นแว่นตาแว่นสายตาเนี่ยครับคือยังไม่หายยังอยู่แต่ว่ามันเป็นความทรงจำหนึ่งที่เราใส่มันมาเป็น10 ปีแต่ว่าวันนี้เราทำเดซิกแล้วเราไม่ต้องใส่มันแล้วเราเลยรู้สึกว่ามันเป็น
สิ่งของหนึ่งที่เราต้องหยิบทุกเช้าหรือว่าทุกคืนอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ย คือจะลำบากมากถ้าไม่มีแว่นตาคู่นั้น ใช่ใช่ครับแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ต้องใช้แล้ว แต่ก็ยังเก็บไว้อยู่ เก็บอยู่ครับเก็บอยู่ ครับผมนะครับอ้ายมีไหมคะ จริงๆ เป็นคนเหมือนพี่น้ำตาลเลยค่ะ จะไม่ค่อยแบบมีของอะไรที่สำคัญแล้วมันหาย เพราะว่าถ้าสำคัญก็จะค่อนข้างเก็บดีมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าให้เลือกหนึ่งอย่างที่ถ้าหายแล้วน่าจะเสียใจน่าจะเป็นแหวนที่ใส่อยู่นี่ ก็คืออันเนี้ยใส่ตลอดไม่ถอดไม่เคยถอดเลย แต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งไปถ่ายแล้วมันเป็นซีนที่เหมือนเราจะเป็นจะต้องถอดจริง ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถอดแล้วก็ฝากพี่ทีมงานไว้ แต่ว่าพอออกมาแล้วมันหาย พี่เขาก็แบบช่วยกันหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็มาเจอแบบไอคิวถัดไปเขาก็ไปเจอแล้วก็เอามาคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าโอเค นี่คือสิ่งที่เราแบบ มีค่าสำหรับเรา ใช่ ในความทรงจำของเรานะครับคุณเตมีไหมครับ มีแบบมีเยอะจนมันแบบไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญอะไรแล้วในการหายไปคือตรงข้ามกับน้ำตาลกับตรงข้ามกับน้ำตาลกับอ้ายเลย ก็คือหายจนมันไม่ได้ก็ช่างมัน ถ้าชิ้นหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าพิเศษที่สุด มีสิ่งหนึ่งที่หายเราย้อนแย้งมากคือทางแบรนด์หนึ่งเขาส่งเป็นแท็กเอาไว้ติดกันของหายอ่ะ4 ชิ้นมาให้ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยอยู่ไหนคือมันเอาไว้ติดคือแบบตอนนั้นกล้องชอบหายใช่ปะก็จะเอาติดกล้องติดอันนี้ชิ้นหนึงใช่แล้วก็จะตึ๊ดสามารถตามได้ แต่ตอนนี้ตัวแท็กนั้นหายไปไหนไม่รู้ตามยังหาไม่เจอแต่ที่อยู่ในความทรงจำแล้วหายก็คือนี่ไม่ใช่ในความ ไม่ใช่อันนี้เกินมีเกิน คือแบบกันดั้มเด็กๆคือต่อกันดั้มแบบเยอะมากเลยใช่ไหมครับแล้วก็แบบรักทุกตัวอะไรเงี้ยแล้วตอนที่น้ำท่วมประเทศไทยอะไรเงี้ยมันถูกหายไปพร้อมกับน้ำเนี่ยคือตอนบ้านคุณนั้นท่วมเหรอใช่ แล้วก็หายไปแล้วหายไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วคือเราสะสมมาเยอะมากแล้วหลังจากนั้นคือแบบมันก็อยู่ในความทรงจำตรงที่เรายังชอบอยากจะต่อสะสมอยู่เงี้ยแต่ว่าคือมันไม่อยากเริ่มใหม่แล้วเพราะเราแบบมีแบบตอนเรามีตัวลิมิเต็ดมีอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยแล้วพอเราเดินผ่านร้านที่ขายเงี้ยเราก็จะแบบไม่อยากซื้อแต่คือก็อยากได้แต่ไม่อยากซื้อเพราะเรารู้สึกว่ากว่าจะเริ่มต้นใหม่กับมันแบบเข้าใจป่ะครับเข้าใจป่ะเข้าใจอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมใช่ก็เลยเป็นสิ่งที่เนี่ยยังอยู่ในความทรงจำเราว่าถามว่าเห็นกี่ครั้งก็อยากจะซื้ออยากจะกลับมาเหมือนเดิมแต่แบบมันยังไม่พร้อมมีอะไรเงี้ยนะแต่พูดถึงของผมว่าจริงๆอ่ะทุกคนมันมีของในความทรงจำหรือของที่มีค่าแต่บางทีเราไม่เห็นค่าจนที่เราเสียมันไปดังนั้นแล้วถ้าคุณมีของที่มันสำคัญกับคุณก็เก็บไว้ดีๆแล้วกันนะครับผมโอเคยังมีเวลานะครับตอนนี้เราคุยกันต่อแบ่งเป็นเรื่องไปเลยละกันนะครับเริ่มต้นที่ฝั่งคุณเตคุณได้ทำไมรู้สึกทรมานกับคำถามของผมนะฮะโอเคนะฮะของคุณก็คือฟิล์มนั่นเองใช่ครับเป็นฟิล์มแล้วกักฟิล์มโอเคนะครับซึ่งในเรื่องน้องไอ้ก็ต้องเปิดร้านล้างฟิล์มด้วยใช่ไหมใช่ยากไหมครับกับการเหมือนว่าแบบไอ้ไม่น่าจะทันเกิดในยุคที่เป็นมีการล้างฟิล์มเป็นคนที่ไม่อินกับการถ่ายรูปเลยด้วยค่ะก็เลยไม่ได้รู้เรื่องอยู่แล้วว่าแบบกล้องฟิล์มคืออะไรล้างยังไงหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ตรงนั้นก็โชคดีว่ามีพี่ๆที่เขาไปศึกษามาให้แล้วก็มาบอกเราต่อเพราะว่ามันจะมีบางซีนที่เราต้องล้างฟิล์มอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เรียนรู้วิธีการล้างฟิล์มห้องแดงห้องอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะก็ได้เรียนรู้ว่าถูกต้องแล้วที่เราไม่ชอบเพราะอะไรมันยากกว่าจะได้รูปแต่ละใบมันไม่ได้สะดวกเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมต้องถ่ายต้องฟิล์มเลยใช่ป่ะต้องหมุนต้องอะไรใช่ค่ะที่ต้องหมุนต้องอะไรทำไม่เป็นเลยทำไม่ได้แต่ล้างรูปกว่าจะได้รูปอ่ะยังไม่ยากเท่ารอคุณเตส่งรูปมานะอันนี้แบบคือคำถามเดิมยังไม่จบเลยจบแล้วอยากกลับมาที่คุณทำไมถ่ายรูปไปแล้วไม่ส่งให้คนอื่นนะวายเขายังต้องดูปีเลยว่ามันยิ่งเก่ามันยิ่งแวลูมันยิ่งมีคุณค่ามันยิ่งรูปก็ใช้เวลารูปก็เหมือนกันรูปก็เหมือนกันแต่คุณบอกว่าคุณถ่ายรูปผมไปแล้วคุณไม่อยากล้างฟิล์มเพราะเปลืองในเรื่องคุณต้องมีถ่ายรูปมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ในรูปในเรื่องในเรื่องเนี่ยคือเหมือนแบบคนนึงจะชอบผมจะชอบถ่ายฟิล์มส่วนอ้ายเขาจะชอบถ่ายดิจิตอลอะไรเงี้ยใช่ก็เหมือนแต่ฟิล์มเหมือนจะเป็นความทรงจำที่แบบความทรงจำที่ยังค้างคาของเราสองคนอยู่ที่แบบมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ที่ยังไม่ถูกเฉลยซึ่งมันก็ทุกอย่างมันจะเฉลยอยู่ในม้วนฟิล์มนั้นอะไรเงี้ยครับผมนะครับโอเคนี่คือเรื่องนี้นะครับต่อเลยดีกว่านะครับกับเรื่อง Our Soundtrack นะครับไร้กับต้าเหนิงนะครับของคุณที่มันเป็นของสำคัญนั่นคือกีตาร์นั่นเองครับผมมันเกี่ยวข้องไงแต่นี้เราได้รู้ไปแล้วว่าโอเคมีความฝันอยากจะเป็นนักเป็นศิลปินเป็นนักดนตรีครับมันจุดเริ่มต้นมันคือว่าคือผมไม่มีกีตาร์เป็นของตัวเองทุกวันเราจะขโมยกีตาร์บ้านเขามาใช้แล้วเหมือนวันหนึ่งเรามีความตั้งใจอยู่แล้วเราอยากได้กีตาร์สักตัวหนึ่งแต่เราไม่มีเงินเราก็ไปทำงานพิเศษนู่นนี่นั่นก็ยังเก็บตังค์ไม่ได้สักทีแล้ววันหนึ่งเป็นความโชคดีที่ว่าเฮ้ยเราพูดได้เหรอเอาเป็นว่ามีความโชคดีมีบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เราได้เงินมาก้อนหนึ่งเราได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วเราก็แบบ
ไปซื้อกีตาร์ตัวนี้กันแล้วมันเป็นเหมือนเป็นซิมโบลิกเป็นเหมือนเป็นสิ่งของที่เป็นเหมือนความฝันของเราสองคนว่าเนี่ยของสิ่งเนี้ยมันจะพาเราไปถึงจุดหมายที่เราคุยกันไว้มันคือกีตาร์ตัวนั้น แล้วทีนี้ตอนของคุณเนี่ยคือ our soundtrack ใช่ครับ ถูกต้องไหมฮะถ้า soundtrack คือเหมือนกับเพลง อืม ถ้าเพลงที่เหมาะกับ ครับ ตอนของคุณเนี่ยมันจะเป็นเพลงแนวไหน เดี๋ยวเราจะมีเพลงออกมาด้วยที่เป็นเพลงของเราทั้งคู่แล้วก็มีเพลงของผมด้วยที่เป็นเพลงที่มูดมันใช่กับในเรื่องคือเราสร้างเพลงนี้เพื่อใช้กับซีรีส์เรื่องนี้เลย ครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้ครับ ดังนั้นต้องรอ เร็วๆนี้ สำหรับ soundtrack แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความฝันถ้าถามความฝันของทั้งสองคนในตอนเนี้ยคิดว่าเฮ้ยมีความฝันอะไรอีกไหมที่อยากจะทำ ของผม ใน ก็ ชีวิตจริงนะตอนนี้ยังไงถือว่า จริงๆความฝันเดียวกันเลย ก็อยากจะเป็นแบบเป็นศิลปินนี่แหละอยากจะทำงานอาร์ตไปเรื่อยๆอยากจะได้ไปแสดงหลายๆที่ได้ทำงานที่หลากหลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะไปเรื่อยๆชอบคือความฝันเดียวกันคือโชคดีที่ไอตัวโต้งกับตัวผมมันมีความคล้ายๆกันอยู่แล้วแต่แรก ความฝันก็คือเราก็อยากจะความเป็นศิลปินได้ไป ใช่ โชว์ให้คนได้ดู ใช่ อยากไปแบบทั่วโลกเลยไหม อะไรอย่างนั้นเพราะว่าของโต้งก็คือแบบฉันจะไปโคเชล่าฉันจะไปซัมเมอร์โซนอันนั้นคือโต้งก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วไบรท์ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ผมก็พยายามอยู่ครับ ครับผมนะฮะต้าเหนิงล่ะต้าเหนิงมีความฝัน ของหนูเองใช่ปะ ในชีวิตของตัวเองไหมจริง ๆ แล้วที่แบบยังไม่เคยทำแล้วอยากจะทำให้ อยากมีตังค์ไปเรื่อยๆ แล้วก็กิน อยากถูกหวยแล้ว แล้วก็อยากได้งบขนมหวานประจำเดือนเพิ่ม อยากกินไม่อ้วนแล้วก็อยากถูกหวยตอนนี้อยากถูกหวยและมาแรงที่สุด อยากถูกหวยหนึ่งแล้วแล้วก็อีกอย่างนึงอยากกินข ไม่ นม อ้วนใช่แล้วก็ไม่ค่อยอยากแก่แล้วตอนนี้ ทำไมพี่เลโอ ไม่ก็ถ้าไม่อยากแก่เดี๋ยวแนะนำร้านมีที่ดีอยู่เหลืออยากถูกหวย นะจริงๆมันก็เป็นความฝันที่คือความฝันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนี่เป็นความฝันอาจจะดูเหมือนง่ายๆ แต่ก็ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลย ถูกไหมที่ผมเผลอยากสุดอีกยากกว่าไปโคเชล่าครับผม อันนี้เป็นไปได้มากกว่า นะครับผมโอเคอ่ะต่อดีกว่าเรื่องต่อไปนะครับผม Road to Regret นะครับจอร์จน้ำตาลนะครับผมในเรื่องก็จะเป็นกุญแจรถเป็นรถ ค่ะ ถูกต้องไหมครับผมแล้วก็ในเรื่องคือยังไงมันต้องทะเลาะกันตลอดเวลาเหนื่อยไหมกับการเข้าซีนเราต้องทะเลาะแล้วก็ความร้อนในการถ่ายทำ เหนื่อยที่ไปบางน้ำเปรี้ยว แต่เพื่อภาพที่ดี ด้วยความที่มันเป็นเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆ ครับ โรดทริปที่แบบไม่ได้มีความสุขมากแต่เหมือนไปเอารถไปเพื่ออะไรบางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยเล่าเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวซึ่งก็คือครอบครัวของไก่ก่อนแล้วก็แม่โดยที่มีบอมเนี่ยที่เป็นแฟนเก่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในสตอรี่นี้ด้วยค่ะ แล้วคุณจะต้องเป็นแฟนเก่าของน้ำตาล ใช่ครับก็คือเหมือนเราเองโอ้พูดยังไงให้ไม่ให้สปอยขอคิดก่อน ครับผมติ๊ก คือเลิกกันไปแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยคือกลับมาช่วยเขาเพราะว่าเหมือนเขาต้องขับรถไปต่างจังหวัดแล้วเหมือนไก่ก็โทรมาหาบอมให้บอมกลับไปช่วย ซึ่งไอความน่าสนใจมันอยู่ที่ความสัมพันธ์รวมถึงแบบในเรื่องนี้ครับครอบครัวฐานะของทั้งไก่บอมแล้วก็ก๊อตเนี่ยค่อนข้างลำบากคือเราสตรักเกิลมากๆทั้งเรื่องโควิดทั้งเรื่องอะไรมันแบบทำธุรกิจแล้วมันก็ไม่เวิร์กรวมถึงไก่กับบอมเองที่ความสัมพันธ์ที่มันพังไปเพราะว่าเราแบบเหมือนทำผิดต่อเราบอมมันทำผิดแต่บอมเองมันก็ไม่ยอมรับผิดมันก็จะด่าคือสุดท้ายแล้วมันมีกำแพงกันมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแฟนเก่าแต่ไม่เก่าซะทีเดียวนึกออกไหมแบบแฟนเก่าที่ยังมีการติดต่อกันอาจจะแบบคุยกันดีบ้างแบบด่ากันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังวนๆอยู่ใช่แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยในระหว่างทางมันจะเจออะไรเยอะมากจนเราก็ต้องคอยดูว่าสุดท้ายเขาจะกลับมาคบกันไหมหรือว่าตัวไก่กับก๊อตเองที่แบบต้องไปหาครอบครัวที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับว่ามันจะปลดล็อกอะไรยังไงแต่มันก็เป็นหมายถึงว่าไอเหตุการณ์มันก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบกากกระอ่วนนะการอยู่ในรถคันเดียวกับแฟนเก่าที่มันมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีกันด้วยใช่ครับถูกต้องไหมครับผมโอเคได้ต่อไปดีกว่า Love Wins นะครับผมนะฮะของคุณก็คือแหวนใช่เรื่องนี้มันก็จะเล่าเกี่ยวกับฐานะที่มันค่อนข้างต่างกันอะไรเงี้ยวินในเรื่องวินต้องจน
ยากไหมเล่นบทเป็นคนจนคือแบบว่าอยากรู้คือย ากกว่าถูกลอตเตอรี่ ยากไหมเล่นให้แบบคนอาจจะไม่ได้ฐานะดีอะไรอย่างเงี้ยพี่วินเข้าใจไหมฮะ ก็จริงๆมันก็จะไกลตัวผมนิดนึง ครับ อยากพูดได้แบบนี้อยากพูดได้แบบนี้จังเลย นี่คือความฝันนี่คือความฝันนะ คือไม่ได้ยากแต่มันไกลตัว มันไกลตัว ต้องใช้เวลาในการทำการบ้าน นี่โทรหากูไม่ครับจริงก็ มึงไม่โทรถามพวกกูวะพวกกูทำได้หมดเลย แหมเราก็ถ่อมตัวไป ไม่จริงๆ เรื่องนั้นไม่ค่อยยากครับ แต่ว่าที่ยากผมว่าด้วยวัยอายุของในตัวคาแรคเตอร์ในเรื่องครับคือมันต้องไปถึงจุดที่มีวันที่เราต้องขอแต่งงานแล้วเราอยากแต่งงานจริงๆครับแต่ด้วยในณปัจจุบันตัวเราเองเรายังไม่เคยมีโมเมนต์ที่คิดถึงจุดนั้นครับก็อาจจะยากนิดนึงที่จะเทียบเคียงความรู้สึกณตอนนั้นในเรื่องเนี้ยครับ ครับผมนะฮะแล้วก็ในเรื่องนี้คือยังไงมันต้องทะเลาะกันตลอดเวลาไหม ใช่คือตัวแมวเนี่ยเขาจะตั้งใจทำงานมากเพราะเขามีความฝันว่าจะแต่งงานกันใช่ไหมครับแต่ว่ามิวเนี่ยจะไม่เข้าใจว่าทำไมแมวเอาแต่ทำงานโดยที่ไม่สนใจเขาเลยก็เลยเกิดปัญหาซึ่งในเรื่องเนี่ยผมไปเล่นด้วยกูโดนเลยเราเล่นด้วยกันนี่เป็นไง จริงเหรอ ถูกต้องแล้วแบบ เฮ้ยแสดงว่าพี่เบอร์ใหญ่นะได้เล่นเรื่องเนี้ย อะไรนะไม่บอกผมไปเล่นเป็นอะไร เฮ้ย มีเซอร์ไพรส์จริงเหรอพี่เล่นตอนนี้เหรอ เล่นตอนนี้ผมเล่นตอนนี้ด้วย หลังจากที่พี่เล่นอุบัติมาข้ามขอบฟ้าไปที่ยัง อะไรนี่คือนัก เธอบูลลี่เหรอบูลลี่เหรอ ไอ้เรื่องถ้าแบบว่าไม่ใช่เบอร์ที่แบบเรื่องฟอร์มใหญ่เนี่ยผมไม่ได้รับจะรับแต่ว่าฟอร์มใหญ่ๆคุณนึกออกป่ะแซวเล่นพี่แซวเล่น ทีนี้คำถามสำหรับวินนะฮะในเรื่องสำหรับตัวแมวคำว่ารักมันไม่พอถูกต้องไหมคือหมายถึงว่ามันจะมีเรื่องของฐานะด้วยถูกต้องไหมต้องทำฐานะให้มันใกล้เคียงขึ้นมาหรือดีขึ้นมาอย่างเงี้ยในความคิดของวินเนี่ยคำว่ารักอย่างเดียวพอไหมในการที่จะมีแบบชีวิตคู่เนี่ยคำว่ารักมันจะทำให้ทุกอย่างก้าวผ่านไปได้ไหม ผมว่าคำว่ารักเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่าครับคือถ้าเกิดว่าเรามีความรักที่แข็งแรงแล้วเรื่องอื่นมันก็จะพอที่จะสามารถผ่านพ้นไปได้ครับ คืออย่างแรกคือต้องตั้งต้นด้วยความรักที่แข็งแรงหลังจากนั้นทุกอย่างมันจะนำพาไปเองน้ำตาลดูเข้าใจดูแบบ พี่ ยิ้ม เตเขาอยากพูดอะไรไม่รู้ ไม่อยากพูดอยากตบมือไปชอบคอนเซ็ปต์ชอบความเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราพยายามแต่นี้ชอบจุดเริ่มต้นไม่ก็มีนะ ไม่ก็มีแต่เหน็บไว้อะเนาะครับผมนะมีอะไรอยากพูดเพิ่มเติมจากเรื่องนี้ไหมฮะรอติดตามนะครับกลับมาที่เจ้าของร้านบ้างดีกว่านะครับผมของที่เห็นอยู่ตรงนี้ จอยเกมครับ คือ PlayStation นะครับคือเครื่องเกมนั่นเองมันก็จะเกี่ยวข้องกับอย่างที่คริสบอกไปว่าเขาเข้ามาในร้านแล้วก็อยากจะเล่นเกมให้เอาชนะกันน้องพรีนถามจริงรู้จัก PlayStation ไหมครับ ไม่รู้จักอ่ะ เคยเล่นมาก่อนไหม ไม่เคยค่ะแต่เล่นแล้วก็สนุกนะใช่ เกมอะไรครับ เกมต่อสู้ฮะ เกมต่อสู้ คือผมอะนั่งเล่นเกมต่อสู้อยู่คนเดียวนานมากแล้วน้องเขาก็เข้าซีนมาทีหลังอะไรเงี้ยครับคือเล่นกันไปเล่นกันมาสักพักคือน้องชนะผมทุกเกม อันนี้คือเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงก็รู้สึกว่าเป็นคนเล่นเกมเก่งเหมือนกันนะอะไรเงี้ยครับอันนี้คือเรื่องข้างนอกไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่พูด แล้วคุณทันไหมเพลย์หนึ่ง ทันครับจริงๆทัน ชอบเล่นเกมอะไรครับโอ้ยโจโกปองโจโกโบนะโจโกปองโจโกโบอะไรเงี้ยครับเป็นรถแข่งเกมรถแข่งครับครับผมแล้วหนูอะชอบเล่นเกมไหมชอบฮะเกมอะไรบ้างที่ชอบเล่นเกมอะไรบ้างผมชอบสัมภาษณ์น้องพรีมจังเลยใช่สนุกนะเป็นคนที่แบบเวลาสัมภาษณ์เขาหลบตาตลอดเวลาเขาจะมองแบบอย่างเงี้ยมองใช่ไหมหน้าที่มันเต็มอ่ะเอางี้ถามน้องพรีมดีกว่าระหว่างเพย์สเตย์สปอนเซอร์คลินิกขอสปอนเซอร์คลินิกนะช่วงไลฟ์ต้องมีสปอนเซอร์คลินิกต่อต้องถามพิมว่าระหว่าง PlayStation 1 กับ BOY หนูรู้จักอะไรก่อนรู้จักวงพี่มีใครบ้างมีพี่แล้วก็มีพี่นิกกี้แล้วก็พี่เมาส์พี่เจมส์ค่ะโอ้นี่รู้จริงนะรู้จริงร้องเพลงอะไรบ้างกูก็ลืมด้วยเหมือนกันอันนั้นก็ไม้ออนแอร์ครับผมนะฮะโอเคพอเรื่องผมไว้ตรงนี้ไปที่อีกหนึ่งเรื่องคนที่ไม่มานะครับนั่นคือเรื่อง Bond and Relationship นะครับลีกับฟ้ายงนะครับที่เดี๋ยววันนี้จะออกอากาศเป็นวันแรกเลยนะครับวันนี้ลีไม่ได้มาแต่ฝากคลิปมาด้วยนะครับอาจจะเป็นไงไปดูกันครับ
วันนี้6 โมงเย็นนะครับอย่าลืมดูซีรีส์เรื่อง Good Old Day ตอน Bond and Relationship นะครับเป็นตอนแรกเลยนะครับมาดูกันว่าลูกบอล1 ลูกเนี่ยจะมีความทรงจำอะไรบ้างนะครับแล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับ Good Old Day Series EP 1นะครับสตรีมที่เดียวนะครับบน Disney Plus Hotstar ครับแล้วถ้าใครอยากดู EP 2 EP 3 EP 4 ต่อไปเรื่อยๆจนจบนะครับก็รอเลยครับทุกวันพุธพฤหัสเวลา6 โมงเย็นครับขอบคุณพี่ลีด้วยนะครับผมรอติดตามได้นะครับทุกๆตอนเลยนะครับมีความน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็มูดแอนด์โทนมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับบางเรื่องอาจจะเป็นคอมเมดี้บางเรื่องอาจจะเป็นดราม่าบ้างยังไงรอดูกันแล้วกันนะครับแต่อีกหนึ่งความพิเศษนะครับพี่คริสครับคุณมีเพลงครับผมเพลงนี้คือเพลงอะไรครับชื่อเพลงว่า Good Old Day เลยครับก็เป็นเพลงประกอบของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยแหละครับได้พี่แอมเป็นคนแต่งครับมันเกี่ยวกับอะไรเพลงที่ผมจำได้นะครับคือมันเกี่ยวกับเรื่องความทรงจำแหละมันตอนที่ร้องก็รู้สึกว่ากำลังจะถ่ายทอดให้ทุกคนฟังว่าคือทุกๆคนก็จะมีความทรงจำที่ไม่อยากลืมแล้วก็จริงๆแล้วความทรงจำพวกนั้นน่ะอยากให้ยังมีอยู่ในปัจจุบันอยากถูกพัฒนาต่อแต่มันเป็นไปไม่ได้อะไรแบบนี้ครับไงก็สามารถดูกันได้อันนี้เรามีการอ่านล่วงหน้านะครับแต่ว่าจริงๆ MV เนี่ยปล่อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถไปดูได้ใน YouTube นะครับของ GMMTV Records นั่นเองนะครับผมโอเควันนี้หมดเวลาการไลฟ์แล้วสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่คริสเป็นตัวแทนละกันนะครับฝากสำหรับ Good Old Days นะครับร้านซื้อขายความทรงจำช่วยฝากจริงๆแล้วผมอยากฝากมากแต่มีน้องผมคนหนึ่งผมว่าเขาเตรียมความพร้อมมาแล้วยังไงจ๊ะน้องสาวทุกคนน้ำตาลเป็นตัวแทนฝากซีรีส์เลยฝากด้วยนะคะซีรีส์เรื่อง Good Old Days ค่ะร้านซื้อขายความทรงจำนะคะออนแอร์วันแรกวันที่10 สิงหาคมนี้นะคะบน Disney Plus Hotstar ค่ะใช่แล้วนะฮะติดตามกันด้วยนะฮะก็ออนแอร์นะครับทุกวันทุกพฤหัสนะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับเริ่มสตรีมนะครับตอนแรกนะครับบน Disney Plus Hotstar เท่านั้นนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันกับแฮชแท็กนะครับ Good Old Day Series EP 1 กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับกับ Good Old Day ร้านซื้อขายความทรงจำขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคไปตามด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของการไลฟ์แล้วนะฮะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าไปแล้วบ๊ายบายมองลงไปนะที่มีเธอข้างฉันยังอยู่ตรงนั้นแม้ว่าวันนี้จะดูเก่าแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องเก่าวางอยู่ตรงนั้นมันคือของขวัญที่เธอเคยให้ฉันเธอจะจำได้บ้างหรือเปล่าเคยนึกถึงบ้างหรือเปล่าการ์ดที่เธอเคยส่งมาอ่านแล้วก็ยังมีน้ำตาไม่ว่านานเท่าไรดังเวลาได้พาฉันย้อนไปวันนั้นแค่คิดถึง